ดีแม็กดีจริงวันนี้อีซูคิงยนต์พาชิมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาสาขาหนึ่งก่อนขึ้นสะพานไปเฉลิมพระเกียรติมีหลายมุมให้เลือกนั่งตามใจเลยเมนูมีให้เลือกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นผัดไทยอาหารตามสั่งหรือก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็ก15 บาทก๋วยเตี๋ยวเรือน่ากินมากแทบจะไม่ต้องปรุงในร้านมีชากาแฟแก้วละ39 บาททุกเมนูอีแม็กดีจริงร้านนี้อร่อยจริงๆมาชิมกันเยอะๆนะครับ